จะทำรถรูปช่างใช้ไม้ไผ่สดมาดัดเข้ารูปแล้วสารครับไม้ไผ่สดมันยืดหยุ่นดีลนไฟนิดเดียวก็โค้งได้พอสารแน่นแล้วก็ประกอบกับโค้งของแมงมุมเป็นทั้งรังและหัวใจของมันทุกเส้นใยต้องโค้งอย่างยอมรับแรงดึงผมฟังเสียงเส้นไผ่ให้มันพาผมไปพอขา8ข้างตั้งรับแสงจะเอามาทำรถติดแก๊สเป็นรูปช้างตัดให้ได้ขนาดก่อนแล้วก็ใช้ไฟลนให้โค้งเป็นส่วนลำตัวหรือทำงวงยึดกับโครงเหล็กด้วยเชือกกับน็อต